มาดูข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬาในบ้านเรานะคะโรงไฟฟ้าราชบุรีเปิดการแข่งขันมินิฟุตบอลนะคะซึ่งเป็นมินิฟุตบอลคัพ 2011 ค่ะถือได้ว่าเป็นการเปิดเวทีประลองฝีเท้าของเยาวชน 15 นะคะเฟ้นหานักเตะดาวรุ่งค่ะที่บริเวณสวนนวราชบุรีรมบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดนายประจวบอุดชินกรรมการผู้จัดการบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดเป็นประธานเปิดการแข่งขันเยาวชนโรงไฟฟ้าราชบุรีมินิฟุตบอลคัพ 2011 โดยนายพงศักดิ์สวัสดิ์ชัยพงศ์ผู้เชี่ยวชาญผู้พิเศษบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีจำกัดได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันว่าการแข่งขันมินิฟุตบอลคัพเป็นการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีในพื้นที่ 9 ตำบลรอบโรงไฟฟ้าราชบุรีจัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีโดยให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 9 แห่งมีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันอย่างกว้างขวางและครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 3 รวมระยะเวลาการแข่งขันทั้งสิ้น 7 วัน 18 นัดทั้งนี้เป็นการพัฒนาศักยภาพการเตรียมเยาวชนด้านกีฬาฟุตบอลของแต่ละตำบลเพื่อให้มีนักฟุตบอลเยาวชนที่มีทักษะเล่นที่ดีร่วมกับการมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยได้มีโครงการมินิฟุตบอลอะคาเดมี่เปิดรับสมัครและคัดเลือกนักกีฬาที่สนใจและมีทักษะการเล่นในรายการนี้ร่วมฝึกฝนและเป็นนักฟุตบอลทีมเยาวชนโรงไฟฟ้าราชบุรีในปี 2554 ถึง 2555 ต่อไปสำหรับทีมที่ชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล 20,000 บาททีมรองชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล 15,000 บาททีมรองชนะเลิศอันดับ 2 จะได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล 10,000 บาทและทีมรองชนะเลิศอันดับ 3 จะได้รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัล 5,000 บาทยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในการแข่งขันฟุตบอลโรงไฟฟ้าราชบุรีมินิคัพครั้งที่ 3และผมขอเรียนเชิญผู้ควบคุมทีมครับขอเรียนเชิญนะครับภาพนี้1 ภาพนะครับแล้วภาพที่ 2เรายกมือ